บกับฝนอีกแล้วนะคะในรายการ How to ในช่องภูกันสลิงวันนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำถุงกระดาษกันนะคะมาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยค่ะตอนแรกนะคะฝนก็จะพาเข้าศูนย์กลางนะคะจะพับแบบนี้นะคะขึ้นมาประมาณ